พี่ไม่ได้ชอบปะทะเราเพราะพี่เข่าไม่ดีมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากเทควันโดอุ๊ยมันใกล้แป้นใกล้แป้นมีคืนหนึ่งเข้าไปปุ๊บใช้มุกเดิมหันไปพี่อเล็กอยู่ดีกว่ากลายเป็นว่าคืนนั้นน่ะจะเจออเล็กมันก็มาบ่อยมากสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแพ้เป็นพระชนะเป็นมาสรายการใหม่ของช่องมีนาคมนะครับรายการนี้นะครับผมจะไปท้าแข่งกับเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องศิลปินนางแบบนายแบบทุกอาชีพเลยผมจะไปท้าเขาแข่งหมดคือทุกครั้งที่มีการแข่งขันเกิดขึ้นมาเนี่ยอะดรีนาลีนมันจะหลั่งรายการนี้แบบตั้งแต่ฟังคอนเซ็ปต์มันสนองนี้ผมมากผมเลยแบบกระสันพันมือที่จะทำมากซึ่งการที่ผมจะไปแข่งกับเขานะครับผมจะแข่งธรรมดาน้อยไปอยู่ดีก็กำหนดอะไรมาไม่เอาไม่หนุกผมจะไปแข่งในสิ่งที่พวกเขาถนัดคือวันนี้เนี่ยเปิดมาเทปแรกแหละเราเปิดกันที่หนามบาสแสดงว่าผมต้องแข่งบาสแน่นอนแต่ว่ามันเป็นกีฬาที่ผมไม่ถนัดผมเลยนัดมาก่อนเวลายืดเส้นยืดสายเปล่าทำความรู้จักกับบาสเกตบอลเลยคือเมื่อคืนน่ะโทรไปถามพี่บีฟถามกติกา มันทำยังไงถึงจะฟาวไม่ฟาวอะไรเงี้ยและผมก็รู้เพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยว่าแข่งของเราเนี่ยพี่บีฟเคยเล่นบาสด้วยแล้วเขาบอกว่าเขามี3ระดับนะอันนี้คือกลุ่มเล่นไม่เป็นคือผมอันนี้คือคนเล่นบาสกะเนี่ยนักกีฬาคนเนี้ยอยู่ระดับตรงเนี้ยเล่นบ่อยเกือบเป็นนักกีฬาแต่ไม่เป็นไรผมมีเวลามาซ้อมแต่เช้าเขามั่นใจก็อาจจะไม่มากแต่กูมั่นใจอย่าข่มขวัญไปก่อนเลยดีกว่าและแขกคนแรกของเรานะครับนี่เลยพี่อเล็กธีรเดชสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ชื่อรายการอะไรเนี่ยแพ้เป็นพระชนะเป็นม้าครับเฮ้ยดีว่ะมันเพื่อการแข่งขันอยู่แล้วคือเราเป็นคนชอบแข่งคือผมติดตามมาสตลอดนะจากที่เขาเรียกว่าอะไรสตรีมเกมกับที่เล่นกับพวกฮิปฮอปอ่ะมึงโคตรจริงจังเลยนะจริงจังมีอันนึงที่อะไรอ่ะที่รถบนสะพานอ่ะเกมมันถูกโคตรพีคเลยนั่นพีคมากโอเคไม่ชมขอแล้วพี่ขอละโอ้โหพี่คนเดียวเลยคือส่วนใหญ่แบบคนก็มาล้อผมเรื่องนี้ครับว่ามึงเด็กหัวร้อนไปไหนแต่ว่าอันนั้นมันมีเกมไหมครับฝีมือนิ้วผมไม่ค่อยเวิร์กพี่อเล็กใช้นิ้วเก่งครับเล่นเกมพี่เล่นบาสอะไรเงี้ยมีขู่ตั้งแต่เริ่มอ่ะคอยรอบอ่ะกูว่าจบเลยดีกว่าขอถามถึงบาสนิดนึงพี่อเล็กคือพี่อเล็กเป็นนักกีฬาถูกไหมผมสืบมาจากพี่บีฟมาเนี่ยบีฟเวอร์จริงๆแล้วคือแค่พี่บ้าพลังเฉยๆชอบปะทะพี่ไม่ได้ชอบปะทะเราเพราะพี่เข่าไม่ดีจุดอ่อนนะเข่าซ้ายนะเข่าซ้ายไม่เล่นเราจะไม่โจมตีตรงนั้นมันเกิดจากอะไรบาสแบบต้องโยกหรือเปล่าไม่อันนี้เกิดจากเทควันโดตอนเด็กเล่นเทควันโดดีนะกูท้าบาสแม่ท้าเทควันโดเนาะพี่เทควันโดสายดำครับเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมว่าบาสดีนะพี่สายดำนี่คือสูงสุดแล้วถูกไหมครับใช่สายดำมี10 ดั้งพี่ดั้ง1เองแต่ผมดั้งยุบแน่นอนก็คือไม่ถึงขั้นนักกีฬาแต่ว่าก็เคยเป็นตัวโรงเรียนมาก่อนตอนประถมอัสสัมอะครับไม่นับหรอกตอนประถมเลยก็คือเล่นออกกำลังกายกับเพื่อนๆเฉยพอดีเพื่อนๆมันเก่งไงมันก็เลยพัฒนาเราไปด้วยแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นไอ้คนที่เก่งจริงอะคือกระทิงผมเคยดูกระทิงเล่นอยู่แต่ผมมาเป็นนอนรักษาเส้นเอ็นอยู่นะแล้วผมก็นอนรักษาเส้นเอ็นแล้วดูกระทิงดังไปเรื่อยๆกระทิงก็โหดมากตัวแม่งสูงเลยสูงพี่อะแต่วันนี้ก็คือนอกจากจะแข่งกันเองเป็นศักดิ์ศรีของผมเป็นศักดิ์ศรีของโรงเรียนด้วยนะครับเด็กสูงกว่าเราเอาใจช่วยผมเพราะเขาอัสสัมมันเป็นศึกจตุรมิตรด้วยมาดิแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วไม่ได้เล่นเพราะว่าโควิดไงแต่ว่าปกติก็สมมติก่อนหลังบ้านมีแป้นแล้วซ้อมทุกวันเดียวไม่ก่อนมาซ้อมไหมครับไม่เพราะว่าพี่รู้ไงคือถ้าเกิดว่าพี่ซ้อมมาเนี่ยมันได้เปรียบไงได้วอร์มมืออะไรก่อนนี่คือพี่แบบเมื่อคืนพี่ตั้งใจนอนดึกเลย
คือปกติเป็นคนนอนเร็วด้วย ใช่ปกตินอน4 ทุ่มเมื่อคืนนอนตี 3แล้วตื่น9 โมงนอนแค่6 ชั่วโมงเองนอนไม่ค่อยหลับด้วยแล้วก็แบบตื่นมางงเงียเพื่อมาถ่ายรายการนี้ คือมันกลับกันมากนะ ข้าวเช้าไม่ได้กินนะ ไม่กินด้วย ผมกินมาเต็มที่ปกติไม่กินข้าวเช้าไม่กินแล้วก็เมื่อคืนปกตินอนตี 3เมื่อคืนนอนเร็วนอนตี 1 อ่ะแข่งเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะแข่งกับพี่อเล็กเป็น one on one บาสเกตบอลในผมคือผมดูใน YouTube มาแล้วพี่เคยเล่นไหม เคย ไปถามเขาทำไมวะ กติกาการเล่นบาสเกตบอลวันออนวันแบบง่ายๆก็คือ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องผลัดกันเป็นฝ่ายบุก โดยจะบุกจนกว่าจะทำคะแนนได้หรือเสียบอลให้อีกฝ่าย เมื่ออีกฝ่ายได้บอลแล้ว ก็ต้องออกไปตั้งต้นบุกใหม่จากนอกกรอบ วิธีนับคะแนนที่ใช้ก็คือ ลูกที่ชูตภายในกรอบนับเป็น1คะแนน ส่วนลูกไกลที่ชูตมาจากนอกกรอบนั้นนับเป็น2คะแนนแข่งกันทั้งหมด7นาทีใครที่ได้คะแนนมากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย ก็ได้ครับเฮ้ยป้องกันก่อนเฮ้ยผมเริ่มก่อนดีกว่าอ๋อก็คือแต่ต้องออกมาเริ่มใหม่ ใช่ โอเคได้ครับ start เฮ้ยกูไปก่อนแล้วเฮ้ย เช็คมองไม่ทันว่ะแล้วนึงนะทำไมหุ้ยเฮ้ยใกล้แป้นแค่กี่นาทีแล้วเดี๋ยวพี่จะคอนโทรลเวลาให้โดนน้อยที่สุดไม่ผมฟาวไหมพี่ไม่ฟาว ให้มาช่ำฟาวได้ก็ได้นะ มาใช้ความรุนแรงได้นะ เขาบอกผมว่าใช้ความรุนแรงได้อุ้ยจะรอดดากเฮ้ยโทษอุ้ยเอ้ยโอเค เอาสักแต้มไหมจะได้ไม่น่าเกลียดเอาสักแต้ม ไม่เป็นไรพี่ไม่เอาเอ้ยเชี่ย ไปบอกพี่ชูนะ เอาเลยพี่ไปเฮ้ยเป็นอย่างงี้ไม่ไปด้วยไม่เหนื่อยมากเลยว่ะ ขึ้นก่อน เฮ้ยทำได้แล้ว รอดดากอ่ะ ไอ้พี่เอกเหนื่อยแล้วเว้ย โอ้เมื่อกี้โคตรหยาบเลยนะ กูไปเลยว่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้วจริงพี่เลยเราปุ๊บเฮ้ยเป็นไงคะแนนดูอีกเหรอเราอยากรู้โอเคเลขสวยเหมือนผมแพ้ฟีฟ่าเฮ้ยเรามีอีกเกมนึงนี่ เอามี2 เกมเหรอ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแข่งครับเป็นชุดจุดโทษพี่อเล็ก5 ลูก อันเนี้ย ซ้อมมาโอ้หน้าตาแม่งมั่นใจมาก่อนเลย อันเนี้ยเตรียมออมแรงไว้ นั่นขนาดออมแล้วนะ เอาเลยไหมพี่ ไหวไหม รีบปะล่ะ ไม่รีบ ถ้าไม่รีบก็พักก่อน คือเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องใช้ฝีมือเท่าไหร่แล้วแหละ แต่เมื่อกี้มันต้องใช้ประสบการณ์ไง ใช่ แล้วพี่มีเยอะกว่าพี่เลยชนะมาร์ทได้ไง แต่อันเนี้ยมันแบบไม่ต้องมีประสบการณ์ ไม่มีกดดัน ไม่ต้องกดดันด้วย เพราะฉะนั้นน่าจะมีบทลงโทษปะ เอางี้ดีกว่า เกมแรกถือว่าไม่นับถูกไหมนับเกมนี้เลย เออ พี่อเล็กอยากลงโทษอะไรครับพี่อเล็กอยากลงโทษอะไรครับ เอานี่พี่ชนะแล้วเหรอ ยัง
ผมแค่มองล่วงหน้า คือตอนนี้คนดูนี่แบบไม่เขาไม่คาดหวังว่าพี่จะโดนเลยทำอะไรดีอ่ะ ปกติบาสเขาลงโทษยังไงครับเวลาซ้อมบาสมีไหมมีแบบ ไม่รู้ว่าพี่ไม่ค่อยได้โดนทำโทษเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ได้ ไม่ก็วิ่งอะไรเงี้ยขอกติกาก่อนเท่าไหร่ถึงชนะ 5 จุดโทษ 5 ลูก 3 แต้ม 1 ลูก นับเป็น 3 แต้มเลย แล้วจุดโทษนับกี่แต้ม 1เหมือนของจริง ก็คือแบบสมมติลูก คือ โท สม ษ มุติว่า ลงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า3แต้มลงก็มีสิทธิ์ชนะได้ ทีเดียวใช่พลิก อ๋อกะหวังได้ใช่ไหมเอาอะไรเอาวิดพื้นหรือว่าวิ่ง วิดพื้นนี่อ่ะวิดพื้น 30 ทีพอ 30 ทีเองเหรอ พี่เล็กเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ 15 ผม 21 เป็น 36 คุณรอดพศแม่พศ ผม 36 ปี32เยอะไปเนาะ 36 อ่ะ36 โอเค มาตามวันเกิดรวมกัน ลองควรได้ปะ ได้ครับ เอ้ย เอ้ยบ้าเฮ้ย มันจะเด้งออกไหมมันลงวะ เฮ้ย อ๋อ ลูกที่ 3 นะครับไอ้เมาส์หน่อยเว้ย ไอ้ เดี๋ยวนะพี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมาชุดไม่ลงเลยสักทั้ง5 ลูกเนี่ยพี่ต้องชุดลงกี่ลูกถึงมาจะมีสิทธิ์ลุ้นใน3 3 แต้ม พี่ต้องเข้าแค่ 2 แต่นี่พี่เข้า 1 นี่กำกับแล้วเหรอก ำกับครับ กำกับพล็อตเรื่อง ดีใจยังทันอยู่นี่ลูกที่ 4 เพื่อเสมอ ไม่เหมือนบอลยูโรอ่ะ เอาลูกจุดโทษอ่ะนี่ดีกว่ามั้งกูซ้อมมาอย่างนี้กูลืมเลยพอเอาก็จริง หัวร้อนวะโอ้โหยังทันลูกนี้ต้องเข้าอันนี้พี่เล็ก 2 ผม 0 แต่ว่าลูกท้ายของจุดโทษแหละยังทัน วันนี้จะไม่ทำสักแต้มเหรอตั้งแต่แข่งแล้วนะ กูได้แล้วแหละ มันกดดันเว้ยเฮ้ยมันกดดันว่ะพี่เล็กจะได้น่าลูกนี้ก็ ก็ถ้าเกิดพี่ชูไม่ลงอ่ะมาไม่สิทธิ์ชนะแต่ถ้าเกิด ใช่ พี่ชูลงมาไม่สิทธิ์เสมอพี่ว่าลงว่ะนี่พี่มั่นใจ อย่าเลย พี่มั่นใจมากๆเลย เอาแล้วไอ้มาร์ทโอเค เดี๋ยวนะถ้าเกิดถ้าเกิดมาชูลงนี่พี่โคนกดดันเลยนะ ใช่ครับ พี่ต้องวิดพื้นอะเสด็จพ่อเคอรี่เสด็จพ่อจอร์แดนมา มันต้องไม่คิดอะไรมากเว้ยเหมือนตอนซ้อมว้าพี่แรงกดดันไปอยู่ที่เขาสวบเลยเสด็จพ่อเคอรี่พี่เลยครับ อันนี้เป็นวินาทีชัยชนะของผม ถ้าพี่ไม่เข้า เสียงเชียร์ตำนานสมาธิอ่ะ รอก่อนได้เขาเชียร์กระเบื้องเฮ้ย ง่ายเดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวมอไซค์ เฮ้ยออกแล้วเปิดเทปแรกยังสวยงามถ้วยมา จบการแข่งขันไปนะครับ วันออนวันผมก็แพ้ไปอย่างฉิวเฉียด เงียบเลยไม่พูดเลยแพ้ไปเท่าไหร่นะ 7-0 ก็คู่ขี้ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายพี่อะไรคมกว่า เปลี่ยนนาทีสุดท้าย7 แต้ม ใช่คือตอนแรกตีคู่กันมาแล้ว คนดูลุ้นมาก แต่ว่า
พี่เล็กแบบอยู่ดีมาฮึดตอนท้าย ส่วนจุดโทษนะครับ ผมตามไปก่อน 2-0 แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าวิญญาณเคอร์รี่บวกจอร์แดนเข้าสิง3 แต้มลงสวบ มันภูมิใจอ่ะ พี่ ภูมิใจ รู้ป่ะ อะ ตอนแรกตอนจบวันออนวันผมเหี่ยวมากเลย แต่ว่าอยู่ดีแบบ ตอนนี้มีความสุขมากในการทอล์กต่อช่วงท้าย ตอนแรกจะไม่คุยแล้ว จะไม่คุยจะตัดจบเลย ถ้าเกิดว่าเรื่องชนะเมื่อกี้มันทำให้มาร์คมีความสุขได้ที่ก็ยินดี มากพี่ ก็ดีใจที่มาร์คมีความสุข ไม่งั้นผมคงไม่ทำรายการนี้ แต่เมื่อกี้ผมขอมานะพี่ เอาเหรอ ผมขอมาว่าผ ใน ม บ ข อ อ กเคอรี่ในบอลไหนผมพูดในโคตรตอแหลเลยพอคัดปุ๊บโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้ผมคิดภาพเคอรี่จริงๆพอมาถ่ายจริงบอกมาว่า ผมเป็นคนอย่างเงี้ยเลยพี่ วงการบันเทิง พี่อยู่มานานแล้วพี่น่าจะชิน พี่ไม่ค่อยได้โกหกอะไรเท่าไหร่อ่ะพี่เป็นคนยอมรับความจริง เอ้ยนี่กูโดนอะไรพ่อเอาดีก่อนคำถามแรก เคยมีคนทักพี่ไหมว่าแบบหน้าเหมือนผม พี่เคยกินข้าวร้านหนึ่งแถวสีลม ตอนนั้นฮอร์โมนดังมาก อ่า ฮอร์โมนดังมาก แล้วแบบพี่ก็ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนอยู่แล้วก็มีผู้หญิงมาขอถ่ายรูปไอ้ตอนนั้นเหมือนยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากเท่าทุกวันนี้อะแล้วตอนนั้นเขามาขอถ่ายรูปพี่ก็ก็เราก็เล่นหนังมาอะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับมาร์ชตัวจริงตัวใหญ่เหมือนกันนะ ดูทุกคืนเลยฮอร์โมน แล้วพี่บอกว่าไง ไม่ใช่มาร์ชครับ ใช่สิใช่ เพี้ยน นั่นหรอกใช่โกหกเขาเล่น เ คือในใจอ่ะกูไม่ใช่มาร์ช กูอเล็ก ผมก็เคยผมกลับกัน คือ เหรอ ผมจะเป็นช่วงกลางคืนหน่อยเขาก็สะกิดผม เฮ้ยพี่อเล็ก ตอนนั้นผมก็ถ้าเป็นช่วงฟ้าตกเย็นเป็นต้นไปอะอ้างตัวเป็นพี่นิดนึง มีหน้ามันมีข่าวกูออกมาว่าแบบเจออเล็กที่แบบทองหล่อบ่อยมาก ซึ่งกูนานๆทีไปไง มีคืนหนึ่งเข้าไปปุ๊บกูกะแบบเฮ้ยเดี๋ยวคนทักกูใช้มุกเดิมหันไปพี่อเล็กอยู่ดีกว่า กลายเป็นว่าคืนนั้นน่ะในนั้นน่ะจะเจออเล็กไม่ก็มาร์ทบ่อยมาก มาถามเรื่องนี้ YouTube ก่อนผมจะทำช่องเนี้ยผมจำได้เลยผมถ่ายเทปแรกเกี่ยวกับทำอาหาร แล้วก็กำลังตัดต่ออยู่แล้วก็แบบไปดูว่าดาราเขาทำ YouTube เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พี่อเล็กปล่อยทีเซอร์มาตึ้งๆที่เป็นแบบมีดลอยอินเสิร์ตมีด ดำๆหน่อยปะ แรกเลย คอนเทนต์แรกผมเป็นทำอาหารเหมือนกัน เฮ้ยทำไมเขาทำหล่อจังวะ พี่ทำแบบจริงจังเหมือนกันนะ คือพี่หมายถึงทำอาหารหรือว่าทำยูทูบ จริงจังอาหาร ที่ทำจริงจังคือพี่ชอบไงพี่เป็นคน เออ ชอบกินตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงแล้วก็แบบก็เลยชอบทำด้วย มันไปเรียนมาแบบ พี่เรียนแต่อยากเรียนมากเลยแต่พ่อบอกว่าอย่าพึ่งคงไม่ได้ใช้อะไรจริงจังหรอก เอ้ยแต่พี่หยิบจับอะไรมันดูโปรอะพี่ทำเอาจากไหนอะ มันไม่ได้ดูโปรหรอกคือวงการมายา เอ้ยไม่พี่ผมดูพี่สอนหั่นแบบเอานิ้วดันอะ ผมก็ได้จำไว้เดี๋ยวผมมาสอนแขกผมบ้าง แต่ว่าผมไม่บอกว่าเอาจากพี่นะ แล้วก็สร้างความอบอุ่นอะรู้ไหมคะว่าต้องระวังมืออย่างนี้ นี่เดี๋ยวผมจำไว้สอนแขก แขกผู้ชาย ผู้หญิงนี่ครับ แต่กลับมาเทปใบเฟิร์นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังก่อน คือคณะเนี่ยหูยกูด่าแหลกเลย โคตรตลกเลยเทปใบเฟิร์นอ่ะพี่ก็ดูอยู่ ดูอบอุ่นเลยอะเวลาที่เขาสอนสาวๆทำอาหารอบอุ่นอะ ครั้งเดียวเองนะที่สอน อ่ะเหรอ พูดกูสอนมาหลายคนแล้วเลยแต่ว่าก็จริงๆชีวิตจริงอ่ะถ้าเกิดว่าพี่มีแฟนขึ้นมา อืม พี่แบบทำอาหารให้กินได้พี่แบบชอบถ่ายรูปนะ อืม แล้วก็พี่รักสัตว์ด้วย โอ้โหนี่ขายของอะถ้าชีวิตจริงผมมีแฟนขึ้นมา ผมก็จะทำอาหารให้นะครับ ผมก็มีไลกาถ่ายรูปแล้วก็มีเลี้ยงหมาด้วยปอกปลาเดี๋ยวไปตัดขั้วนะ ที่ขายของเต็มๆมันดูอบอุ่นเหมือนกันนะ ก็คือโสด เมื่อกี้พูดไปคือโสดสนิทเลยเหรอพี่ ใช่ หัวอกเดียวกันเลยอะ กันเลยเหรอ ทำไงอะ ใช่เหรอ จริงๆนี่โสด100%เลย แต่พี่บีบอะเผาๆบ้างนะ ตอนพี่เล่นบาสมันนะเวลาเล่นบาสนี่คนละคนนะ จริงเหรอ ยังมันยังไงอะ เฮ้ยใช่ดึงแล้วก็ดึงมือก็ต้องอย่างนี้มือโคตรได้เลยนึกออกเลยโคตรบีบอะเวลาเล่นกีฬามันจะบีบอะพี่อเล็กไปทำร้านกาแฟด้วยใช่ไหมครับหลังๆซีกาแฟมันเป็นร้านอะไรนะ ชากัญชา ชากัญชา เป็นเครื่องดื่มผสมสาร CBD จากกัญชา ซึ่งอยู่ในนี้ หรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ใช้กันแพร่หลายมากแล้วจริงๆแล้วกัญชามีประโยชน์ อืม มากมันจะมี 2 สารอันหนึงคือ CBD ครับ อันนี้คือมีประโยชน์กับ THC เนี่ยคือตัวที่มึนเมา ร้านเนี่ยมันจะมี CBD ซึ่งแบบช่วยผ่อนคลายช่วยแก้อักเสบป้องกันโรคหัวใจอะไรเงี้ยประโยชน์มันเยอะ ผมเคยกินอยู่ครับมันก็รสชาติเหมือนชาปกติเลย ใช่ แต่จริงๆมันไม่มีคาเฟอีนนะ ซึ่งตอนนี้ร้านอยู่ที่เปิดอยู่ สีลมก็คือมี Delivery ได้ด้วย นิวรี่อย่างเดียวครับ อืม ขายไม่ดีเลย ให้ฝากด้วย สาการสีลมเนี่ย สองถึงคานาบิสบาร์สีลมครับผม นี่เลย แล้วผลงานอื่นนะครับ นอกจากช่อง YouTube ละครอันนี้ถ่ายเสร็จยังครับ เหลืออีก7 คิวเกมพัฒนา
7 คิวอ่ะพี่ถ่ายมาตั้งแต่ 62อ่ะนี่64ยังไม่ปิดเลยอ่ะ อุ้ย มันโควิดกี่รอบอ่ะ ตั้งแต่รอบแรกเลย แล้วก็หยุด ผมชอบ หยุดแล้วเนี่ยกูถ่ายตั้งแต่กูอ้วนจนตอนนี้กูผอมลงเยอะมากแล้วตอนเนี้ยก็กลับมาอ้วนขึ้นหน่อยอยู่ในห้องอวบอ่ะเปิดประตูมาพร้อมแล้ว สมมติเดินมาอ้าวคุณดูอ้าวถึงเวลาลงโทษแล้ว อุ้ยเชื่อลืมไปแล้วนะเนี่ย ผมไม่ลืมอยู่แล้ว ผมรีบคุยเนี่ย ผมพูดเร็วๆ เพราะว่าผมต้องการดูที่ลงโทษเนี่ย โอ้ย เท่าไหร่นะ เราคุยกันที่เท่าไหร่นะ อายุ2 ปี 36 อ้าวไม่ อ่า36 ทีนะครับ กับพ่อหนุ่มนักบาส ไปรายการไหนกูเล่นเกมแพ้ตลอดพร้อม เดี๋ยวผมดูอก กูว่าต้องเกิน36แน่เลยมึงต้องเรื่องมากแน่ ไม่ผมเช็คอยู่ คือผมต้องเช็คตรงนี้ ประมาณโดนมือ แต่ว่าต้องขึ้นต่อ มาตายแล้วเอาเลยนะ เอาเลยครับ เอา นับให้หน่อย3 แม่งกูนับเองเหรอ เอ้ยได้ครับ อเมริกันสแตนดาร์ด42 ก็ได้ นี่ก็วันนี้มันเปิดได้สวยงามมากเลยนะ ผมรู้ว่าแบบรายการนี้ผมจะมีความสุขมากอีกต่อไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวขอเป็นพิธีรายการหน่อยนะพี่เล็กต้องพูดชื่อรายการผมแบบ ตอนนี้กูเริ่มหงุดหงิดแล้วอะ เดี๋ยวรีบปิดเร็วเขาหงุดหงิดแล้ว จะไม่ชอบแพ้เหมือนกันนะ ขอแบบมองกล้องตรงๆอย่างนี้พูดชื่อรายการแพ้เป็นพระชนะเป็นม้าแบบเต็มใจครับ คนเราต้องยอมรับความแพ้นะ ใช่ครับ กฎก็ตั้งเองนะ ใช่ครับ ทำใจลำบากมากเลยทำใจลำบากมากเลย แพ้เป็นพาชนะเป็นหมา ไอ้ยาวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากเลย ขอบคุณครับ เป็นไงวันนี้สนุกไหมพี่ สนุกดี อืม พี่ไม่คิดว่าจะ แพ้ ไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ ใครไปติดตามช่องพี่อเล็กกันด้วยนะครับ อเล็กทีออฟฟิเชียล จะได้แล้วก็มีรายการอาหารของอเล็กแล้วก็ไปกินอะไรต่างๆข้าวมันไก่เจ๊กวงน่ากินมาก ไม่เคยไปแค่กลัวเหรอวะ เจที่พี่ไปกินแถวบ้านพี่อะข้าวมันไก่2 สีอะ เจโบ เจโบอะครับ เจโบ เจโบนั่นแหละ เจโบ จำผิดนิดเดียวมัน แถว ดิบ จุฬาไงไม่เคยกินหรอ ไม่เคยเด็กจุฬาเนี่ยจิโบเขาสาวแถวอยู่แถวสวนหลวงเมื่อก่อนอะไม่มี2 ร้านนะพี่เล็กไปร้านแรกที่แบบใส่ชุดนักเรียนอ่ะนั่นคือเจโบปะอ๋อนั่นแถวบ้านเจ๊อะไรครับอันไม่มีเจ๊กวงไม่ใช่เจ๊อะไรที่โรงเรียนศรีตบุตรอ่ะศรีตบุตรใช่นี่คุยกันเพลินเนี่ย วันนี้ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวได้แข่งบาสกันต่ออีกสัก2-3 ควอเตอร์เอาบาสมาเลยครับชอบไหมครับรายการใหม่ของผมนะครับอยากให้ผมไปแข่งกับใครอีกนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลย แล้วก็ไปดูรายการอื่นของช่องเราได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมีนาคมด้วยนะจ๊ะไปกันจ้า